แค่เป็นหะดีษที่ว่าเชื่อถือไม่ได้โดsemua iktiraf berlaku ยอมรับหมดว่ากิยามัตจะเกิดยะจูดมาจูดต้องออกมาก่อนกิยามัตจะเกิด sebelum nak kiamat Ya'juj Ma'juj kena tubik. Lepas tu hari ni kita nak tahu sifat dia, คุณลักษณะเขาแล้วก็ออกมาแบบไหนtempat duduk dia duduk mana payah sakut dengan Zulkarnainแบบmanaเกี่ยวข้องยังไงกับZulkarnainซึ่งอินชาอัลลอฮ์Zulkarnainเราจะยกไปอาทิตย์หน้าถ้าอัลลอฮ์ประสงค์นี่เราจะคุยยะจูจ์มะจูจ์เพราะบางคนมีในเว็บไซต์ออกมานะครับพี่น้องแต่ละ Facebook tu baik kita mung Saddu Zulkarnain kita jumpa dengan apa ni pagar ataupun sur กำแพงที่Zulkarnainเคยทำไว้ในอดีตมีบางคนออกภาพkita jumpaไปเจอของจริงวัลลอฮุอาลัมdengan malam ni tahu บางคนบอกไปเจอมาแล้วเป็นเหล็กแข็งมากนะครับกำแพงนั้นสามารถกั้นวันนี้เราจะรู้พี่น้องอินชาอัลลอฮ์เจอจริงหรือไม่จริง sungguh ke tak sungguh hok jumpa hok ya temu tu hok Zulkarnain buat ke hok siapa buat insyaallah นะทีมงานนะครับเดี๋ยวเราจะอันดับแรก kita kena tahu Pio ada kala tanah yang ini malam ni tak pandai nulis jadi ummi tak pandai baca tak pandai nulis dengar boleh telinga วันนี้ใครจดได้จดนะครับทั้งพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็อยู่ในที่นี้เราไปพร้อมๆกันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับคุณโอมาสสกิบุเลได้มาเนี่ยนี่ตาดพิโยนกาดกิโยกับปวดต้องไปโชว์เพียงหนึ่งติดดูอ่ะมาแล้วนี่อินชาอัลลอฮ์นะครับมีพี่น้องที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับจากข้างหลังก็ข้างในชิดในapa niข้างนอกชิดในหน่อยนะอินชาอัลลอฮ์นะเนาะเริ่มตอนนี้kita nak mula dah sedia dah ni พร้อมนะพี่น้องเราจะไปแล้วนะครับเพราะคำถามsoalแรก banyak sungguh นะครับเยอะมากๆ dekat dengan 30 soalan wak surat jual aku dah saya ni masya-Allah insya-Allah kita nak pergi dahจะเริ่มแล้วนะครับbismillah Ya'juj Ma'juj Ya'juj Ma'juj สองคำdua kalimah ni ulama khilaf kata asal dia kalimah ni mari di bahasa Arab ke bahasa Ibriyah ulama khilaf พี่น้อง Ya'juj Ma'juj คำนี้บางทัศนะบอกว่าคำนี้นะครับพี่น้องไม่ใช่เป็นคำภาษาอาหรับ bukan bahasa Arab Ya'juj Ma'juj ไม่ใช่ภาษาอาหรับ bukan bahasa Arab นี่คือทัศนะหนึ่งบอกว่าเป็นภาษาอิบรียะห์อิบรียะห์คือภาษาอิบรูzamanพวกยะฮูดี dulu Ya'juj Ma'juj boleh baca satu wajah lagi ada อีกแบบนะครับ Ya'juj Ma'juj โดยไม่ต้องใส่ฮัมซะห์tak kena buat hamzah baca Ya'juj Ma'juj bacaแบบYa'juj Ma'juj tapi maklum ส่วนใหญ่คนจะเรียกกันว่า Ya'juj Ma'juj เขาบอกว่าหนึ่งเขาบอกอิสมานีอาซีมานีapa ni ajamian เป็นชื่อคำอาจัมนี่อีกหนึ่งทัศนะ satu pendapat lagi Ya'juj Ma'juj dua kalimah ni bukan bahasa Arab bukan Ibriyah bukan Ibriyah tapi jadi bahasa Ajamiyun Ajami คือภาษาอื่นจากภาษาอาหรับ supaya kita panggil telefon ni เราเรียกโทรศัพท์เกเจbahasa Melayu kita panggil telefon เราเรียก telefon telefon ni ไม่ใช่ภาษามลายูนะครับ bukan bahasa Melayu kita make kalimah bahasa Inggeris mari kecek jadi lajah bahasa Melayu เอาภาษาอังกฤษมาพูดในสำเนียงมาลายูออกเป็น telefon Ya'juj Ma'juj asal dia ulama บอกไม่ใช่ภาษาอาหรับ bukan bahasa Arab jadi bahasa Ajam ภาษาคือภาษาอื่นจากภาษาอาหรับแล้วอาหรับมาเรียกทับศัพท์ว่า Ya'juj Ma'juj นี่ satu pendapat faham tu nama khilaf dah ชื่อyang khilaf เลย Ya'juj Ma'juj pak kita semaya tok supo tu biasa dah khilaf pekoh tu tak sebab Allah letak benar ni nak kata Islam kita luas Islam เรากว้างพี่น้องชื่อ Ya'juj Ma'juj ulama yang มีkhilaf yang มีขัดแย้ง ada khilaf lagi เด้นี่ kita bagi Ya'juj Ma'juj นะครับอันดับแรกเขาบอกว่าไม่ใช่ภาษาอาหรับเป็นภาษาอาจัม bukan bahasa Arab jadi bahasa Ajam อย่างที่สองเขาบอกว่าเป็นภาษาอิบรียะห์ภาษาอิบรูภาษา Yahudi zaman dulu
ของยะฮูดสมัยอดีตนะครับเรียกยะจูดมาจูดแล้วก็บางคนบอกว่าแตกมาจากคำของยูนานนี่จะนอสากุกับชิโนนั่นแหละยะจูดมาจูดสากุ dengan nasab apa ni เผ่าพันธุ์ชิโนไปอันโน kita nak dengar sekali lagi insyaallah นะครับบางคนบอกว่ามาจากแตกมาจากคำของพวกยูนานนะยูนานนิ่งtiga pendapat semua 3ปัญหานะครับบอกยะจูดมาจูดเป็นภาษาอะไรกันแน่ฉะนั้นไม่มีอิตติฟากไม่มีอิจมะไม่มีมติเอกฉันท์อุลามะว่ายะจูดมาจูดมาจากภาษาอะไรอุลามะแต่ละท่านอิสติฮัดต่างกันไป semua ulama istihad tak serupa dia kata bukan bahasa Arab honi kata bahasa Ibrania honi kata bahasa Magidi พวกยูนานฉะนั้นสรุปยะจูดมาจูดไม่มีมติเอกฉันท์ทางภาษาว่าเป็นภาษาอะไรกันแน่ tapi segi istilah หมายถึงความหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารับทราบ mana istilah tu lah dia kata Ya'jud Ma'jud ni ismani ummatani azimatai syarup ulama yawi makna Ya'jud Ma'jud jadi nama dua kabilah เป็นชื่อของเผ่าสองเผ่านะครับพี่น้องที่มีคนมากๆจำนวนยะจูดมาจูดมีจำนวนมาก ada banyak pada dia bukan nama gasi bukan Ya'jud Ma'jud besar super bukan ไม่ได้หมายความว่ายะจูดมาจูดใหญ่ตัวเหมือนยักษ์ไม่เป็นชื่อของสองเผ่ากลุ่มชนกลุ่มยะจูดและมะจูดแล้วเป็นพวกเหล่านี้พี่น้องมินซุรริยะติอาดัม jadi manusia supaya kita Ya'jud Ma'jud jadi manusia supaya kita นิ่งอุลามะอิตติฟากให้ความหมายชัดเลยพี่น้องว่ายะจูดมาจูดเป็นมนุษย์เหมือนกับเราdoaนะ insyaallah พี่doa mustajab doa selalu dah insyaallah เนี่ยปะตุยะจูดมาจูดมินซุริยะติอาดัมเป็นลูกหลานอาดัมเป็นมนุษย์สืบทอดมาจากลูกหลานanak Nabi Nuh alaihissalam nanti kita จะให้ดูภาพแรกเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ไหน tengok saya nak อธิบายกับgambar mudah faham minta gambar yang pertama deh ขอรูปแรกเลยนะครับต้องลุกนะพี่น้อง saya kena bangun ni รูปแรกนะครับเดี๋ยวnak apa pito dah ini จะดับไฟไหมครับให้ชัดเจนนะถ้าดับไฟเราจะได้เห็นชัดนะครับมีต่อมาอ่านได้มีต่อตัวขออนุญาตลงนะครับอินชาอัลลอฮ์บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์kenapa di sini bismillah tuh tapi nak tunjuk kan alhamdulillah ni deh kita baca kan ni mampu alhamdulillah ni Ya'jud Ma'jud kha hudum nah ni la ilaha illallah ni Nabi Nuh alaihissalam นะครับนี่คือต้นlepas pada air bah gapo siap dah bah dunia panggil หลังจากท่วมโลกอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ anak Nabi Nuh ada 3 orang ni คนแรกนะครับชื่อซามนี่yang pertama anak Nabi Nuh alaihissalam nama dia Sam yang kedua nama Ham ที่3ชื่อยาฟัธนี่anak Nabi Nuh belaka 3 orang ni 3 คนเป็นลูกนบีนูห์อะลัยฮิสสลามหมดเลยฉะนั้นอุลามะบอกว่าซามนี่พี่น้องชื่อซามนะครับเป็นเผ่าต้นตระกูลของพวกหนึ่งsatu พวกอาหรับเป็นต้นตระกูลของอาหรับนะครับพี่น้องแล้วก็ฟุรส์คือพวกเปอร์เซียปะตุyang ketiga พวกโรมัน3กบิลานี้อาหรับแล้วก็เปอร์เซียแล้วก็โรมันพวกมะซาเลห์ kita pasti molek 3กลุ่มนี้3กบิลานี้มุคอนสมัยbelakaพวกyaมะซาเลห์พนักสุปงอาหรับน่าจะคล้ายเพราะต้นตระกูลเดียวกันพี่น้องมาจากลูกนบีนูห์ฮะนามอซามไปให้ดูนึงเข้าใจไหมครับไปให้ดูไว้ตัวนึงนะครับก็sayaอธิบายภาษาซีอาวีโฟตัวไปให้เลยนะครับลูกนบีนูห์ชื่อซามนะครับเป็นต้นตระกูลอาหรับแล้วก็เปอร์เซียแล้วก็โรมฉะนั้น
กอบิลา3เผ่าพันธุ์นี้นะครับพี่น้องหน้าตาจึงจะคล้ายๆกันเพราะมีต้นตระกูลเดียวกันก็คือลูกของนบีนูห์อะลัยฮิสสลามชื่อว่าซามปะตูลูกคนที่2นบีนูห์nama Ham kita nama anak boleh Ham ni เป็นต้นตระกูลของฮาบาชาพวกorang hitam sahabat dunia kita adaพวก hitam พวก putih mari di sini dong นะครับฮามคือต้นตระกูลของพวกฮาบาชาพวกเอธิโอเปียแอฟริกาพวกแบบตัวล่ะผมหยิกแล้วก็ตัวดำนะครับเผ่าพันธุ์นะครับนี้สืบซอฮาบะห์ก็มีอย่างเช่นท่านไซดีนาบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุจุลัยบิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่banyak dari sahabat พวกฮาบาชานาจาชีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาจากฮามต้นตระกูลพวกเอธิโอเปียฮาบาชาปะตูคนสุดท้ายพี่น้องยาฟัสนี่แหละครับพี่น้องพวกkita ni mari daripada Yafat พวกอาเซียซูโมอาเซียนmari pada Yafat มาจากลูกนบีนูห์ต้นตระกูลที่ชื่อว่ายาฟัตอาเซียและก็ตุรกีพวกตุรกีนะครับปะตูยะจูดวะมะจูดยะจูดมะจูดนี่แหละครับพี่น้องสายsanad supong apa itu mari siapa di Yafat tu kalau pun kitaสืบkiraสืบsanadขึ้นไปพี่น้องไปสุดที่ยาฟัตยะจูดมาจูดประสุดที่ยาฟัต juga ฉะนั้นยะจูดมาจูดมีอุลามะบางท่านเป็นหนึ่งนะครับบอกว่าพวกนี้ก็คือเหมือนกับพวกจีโนsahabat kita ดูรูปนี้ไปเห็นต้นตระกูลการกำเนิดยะจูดมาจูด bukan mari dikasih pun ไม่ได้มาจากยักษ์สัตว์ประหลาดตัวมากdi bukit เด้อ manusia สุภาพkitaเหมือนกับเราทุกอย่างแล้วก็มาจากตระกูลนี้ด้วยลูกนบีนูห์ที่ชื่อยาฟัตนะครับanakนบีนูห์namaยาฟัตเขานี่ล่ะต้นตระกูลยะจูดมาจูด mari พวกเอเชียฟิลิปปินส์อาเซียน semua mari saya ni berlaku Cina mai lek ni berlaku faham tak faham tak alhamdulillah kita nak ผ่าน dulu ni buka pintu lah apa lagi bismillah ฉะนั้น sini kita tahu แล้วนะครับรู้แล้วนะครับพี่น้องอันดับแรกว่ายะจูดมาจูดมาจากเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา setelah lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam nak ayat sifat buat dia คุณลักษณะยะจูดมาจูดmuka dia cara dia duk serupa dengan kita dan ni yang pertama kataยะจูดมาจูดมากับพวกเราเหมือนกันเป็นมนุษย์ไม่มีขัดแย้งอุลามะtak ada khilaf ulama kataยะจูดมาจูดjadi malaikat tak ada jadi syaitan tak adaไม่ใช่ชัยตันไม่ใช่มาลักเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา manusia biasa tak ada orang kau buat kau lebat ni lawe dah itu ni cik lawe kita lawe kalau pika tak cok lah insyaAllah cik dah lepas tu dia kata adillah ala khurujihim learning Zulkarnain bino tidak demikian Zulkarnain zaman dia tapi saya tak saya kecek lagi เราจะยังไม่พูดนะครับในเรื่องของซุนกอรนัยจะบอกว่าซุนกอรนัย saya kecek sikit ซุนกอรนัย masa dia jadi raja tu geno panggilซุนกอรนัย ทำไมเรียกซุนกอรนัย บางอุลามะก็บอกมันยังมีเขาจริงๆ ada tanuk sungguh tapi tak saya kecek lagi minggu depan tapi no ayatซุนกอรนัยนี่ยกีsemua เดินทางท่องนะครับพี่น้องเดินทางไปไหนซุนกอรนัยเป็นกษัตริย์นะครับราชโยtapi เดินทางไปทั่วโลกทำงานดาวะวะคิโจอกัมจนไปถึงที่หนึ่งสาปา satu tempat orang kampung royak pada Zulkarnain บอกกับซุนกอรนัยพี่น้องบอกว่าช่วยด้วยเพราะพวกยะจูดมาจูดพวกนี้พวกมุฟซิดูนฟิลอาร์วะแค่นั้นอับซุนกอรนัยพวกนี้ kita tak boleh nak sekat kampung ทำลายทำความเสียหายบนแผ่นดินช่วยด้วยซุนกอรนัยปิดช่วยพวกเราด้วยตุลงพวก kita sekarangซุนกอรนัยจึงสร้างกำแพงขึ้นหนึ่งอันนี้nak masuk ni ซุนกอรนัยว่า supaya surนี่กำแพงนะตบบ้าทำจากเหล็กนะครับพี่น้องหลอมทองแดงราดลงไปอีกแข็งมากเกือบตัวโอเคปังเอซัดดูซุนกอรนัยกำแพงของซุนกอรนัยกันปิดยะจูดมาจูดจนถึงทุกวันนี้ซาปากันนี่ซุนกอรนัยก็ยะโตเมื่อสร้างกำแพงพี่น้องบอกอย่าว่ากำแพงครับบอกกาตุยะจูดมาจูดตาวิทุเบะเนาะซุนกอรนัยบอกฮาซารอฮมะตุมมิรร็อบบีนี่คือความเมตตาจากพระเจ้าของฉันอัลลอฮฺตะอาลาตุลง kalau Tuhan tak tolong tak boleh buat
ถ้าอัลลอฮ์ไม่ช่วยซุลกอนไนทำไม่ได้กันยาจุมายุดไม่ให้ออกมาสร้างความเสียหายกับมนุษย์ตาวิยตุเบมาริวะปุนอapa ni fitnah tabumi botokkan kampung tu hada rahmatun fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka Zulkarnain kaya Allah malau บอกในกุรอาน kalau siapa hari Allah Taala janji dengan kita ถึงวันสัญญาของ Allah ใช้กำแพงนี้พังทลายลงมาวุตุฮะบิปากาฮกาตุนี่วะดุนสัญญาตรงนี้หมายถึงวันกิยามะห์ulama tafsir kalau siapa hari kiamat pagar hok Zulkarnain bersawa habis utuh habis พังหมดฉะนั้นอุลามะบอกว่าที่ซุลกรนัยทำกำแพงวันนี้พี่น้องยังอยู่ปัจจุบันada lagi patu situ lah Ya'jud Ma'jud do ada siapa kalau ni ulama จึงมีการขิลาฟพี่น้อง tapi kita coba ลักษณะกำแพงของซุลกรนัยhok dia buat tu มีภาพให้ดูนะครับวันนี้ ada gambar kita tengok nak tengok dah ni no tua pun jangan main suka pakai beg ni maaf อยากtua คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ โอเคลามูkita จะดูนะครับอุลามะว่ากำแพงซุลกรนัยอุลามะบอกมันจะกั้นระหว่างภูเขาสองลูกอันนี้อิตติฟากอุลามะเห็นพ้องตรงกันหมดyaitu antara dua bukit ขอภาพนะครับที่มีกำแพงเป็นตัวกามาbukan ภาพที่มีกำแพงเหมือนเขื่อนนั้นครับ supaya alhamdulillah katuk itu tak boleh itu nampak juga oleh belakang ni เดี๋ยวขออนุญาตนะครับปิดไฟแป๊บนึงอินชาอัลลอฮ์บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อันนี้นะครับนิ่งpagar ataupun รั้วของซุลกรนัยที่ทำลักษณะมันก็จะคล้ายๆแบบนี้ nak semeh ngau ning tapi bukan hok ning bukan hok ning tapi ลักษณะแบบนี้คือกำแพงนั้นจะอยู่ระหว่างภูเขาสองลูก patu bukit ni makna lek belakang ni ข้างหลังกำแพงนี้นะครับพี่น้อง belakang pagar ของซุลกรนัยwa ni itulah fa Ya'jud Ma'jud dok bawah tuแล้วนี่ก็ด้วยlagi ปัจจุบันยังมีนะครับกำแพงนี้ tapi อุลามะมีการขัดแย้งกันเป็นหลายทัศนะว่ากำแพงซุลกรนัยนี้อยู่ตรงไหนดอกมาโนเดลดอนโยนี่ sebab tak ada hadis ไม่มีนัสที่ชัดเจนนะครับว่านบีบอกว่าดอกซินิงtak ada นบีไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงนี้ไม่เมื่อนบีไม่ได้บอกอุลามะจึงมีการอิสติฮัดapa ni วินิจฉัยแตกต่างออกไป tapi Nawawi kata pagar Zulkarnain apa ni ซูรกำแพงของเขาเป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้นบางทัศนะนะครับบอกว่ากำแพงเมืองจีน biasa tengok tak hok panjang aja kata hok tu dah Zulkarnain wa kata dak bahong atau bukan เพราะกำแพงเมืองจีนถูกสร้างขึ้นป้องกันประเทศตัวเองอย่า bukan nak jaga Ya'jud Ma'jud tapi กำแพงZulkarnainต้องเป็นแบบนี้อยู่ระหว่างเขาสองลูกแบบนี้ปะทุYa'jud Ma'jud nak naik นี่เยอะนะว่านี่มันจะขุดนะครับพี่น้องส่วนวิธีการขุดจาก็เรียนกาลีด้วยกับอะไรวัสดุแบบไหนตาเดบิยะเทาอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นปานอกไหนแบบนั้นตังสิกาดอกก็ดอกไหนไม่กาลีตาเดบิยะเทาอัลลอฮ์ยะเทาแล้วอยู่ยังไงYa'jud Ma'judจนถึงทุกวันนี้nak beli di mana จะซื้อที่ไหนจะกินยังไงจะอยู่ยังไงอุลามะบอกว่าฟะยะดุมะอีชะตุฮุคอซะอยู่อัลลอฮ์ให้อยู่เป็นกรณีพิเศษของพวกเขาtak sak cari lah ada nak ke dok di belakang ni tempat jual ada ke dok ห้างสรรพสินค้ามีไหมมีร้านไหมมีตลาดไหมโชว์รูมหัดดอกสบิเคละอยู่แบบไหนเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา tapi อยู่แน่นอน ada นิ่งแบบนิ่งดอกนี่ปะซุลกรนัยว่าแบบมันนอนนี่ทุกท่านทำจากเหล็กแล้วนะครับพี่น้องเอาทองแดงนี่หลอมละลายพี่น้องแล้วราดลงไปทับเหล็กอีกครั้งหนึ่งอุลามะเขาบอกทองแดงkalau iaทับไปบนเหล็กia khokah ia khokah ning kata bek ning dong patu tepak ning dok mana tu mari saya nak ayat
tak apa fai betul tak apaอันนี้tak apaฉะนั้นตรงนี้นะครับmakan ataupun สถานที่ของกำแพงนี้ tapi ini ภาพสมมุตินะtak mau กำแพงนี้ก็tahu temu dah tak boleh main lo ni buat apa jadi peradan berlaku ni internet ตัวนี้บายมนะครับฉะนั้นกำแพงนี้มีซะแหละกำแพงนี้นะครับพี่น้องอุลามะบอกว่ากำแพงซุลกอรนัยไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงไหนนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุลามะจึงอิสติฮัดทัศนะแรกท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุia kata ning Zulkarnain กอรนัยning duduk di kawasan Azerbaijan ตรงไหนพี่น้องเดี๋ยวขอรูปหน่อยนะครับในของอาเซอร์ไบจานนะครับบอกว่าทัศนะของอิบนุอับบาสบอกว่ากำแพงซุลกอรนัยนั้นพวกยะจูมาจุดละนิ่งduduk di Azerbaijan kawasan Azerbaijanนี่dekat dengan Rusiaก็ตัวละที่เคยแยกประเทศออกจากรัสเซียนะครับพี่น้องแผนที่ไว้ที่ถ่ายรูปด้วยมาชาอัลลอฮ์ไปอีกครับsoal lagi alhamdulillahนิ่งเป็นทัศนะpendapat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu บอกว่าที่ซุลกอรนัยอยู่tempatยะจูดมาจูดadaที่ยะจูดมาจูดอยู่ก็คือบริเวณนะครับอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนียนะครับถัดลงมานี่dok kawasan ni patu kalau dok kawasan ni mana dekat dengan Aten ni Iran ni Dajjal patu baik pada buat ni Dajjal ke macam Khurasan madhab Iran niพี่น้องmai di sini juga Ya'juj Ma'juj pendapat Ibn Abbas dia kata dok kawasan ni no tubik mari tubik daripada kawasan ni สถานที่แถวนี้ครับพี่น้องนี่เป็นทัศนะของอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ lepas tu ada pendapat ulama dia kata Ya'juj Ma'juj ni fuak Rusia style tu lah muka ataupun เผ่าพันธุ์กอบิลา dia fuak betu ujar dia bahasa nak demai tu masuk di bawah tu dah insya-Allah dahนี่ทัศนะอิบนุอับบาสนะครับบอกว่าก็คืออยู่ถัดจากอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนียนะครับลงมาซึ่งบริเวณนี้ก็คือที่อยู่ของชัยฏอนตัวเบิ่มเหมือนกันอิหร่านนะครับพี่น้องที่โจมตีอิสลามจนถึงทุกวันนี้ฉะนั้นแถวนี้คือที่ประวัติศาสตร์ทั้งนั้นtempat jarah berlakuนี่ทัศนะแรกของอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ lepas tu ada ulama lagi ia kata Ya'juj Ma'juj tempat duduk dia tuนะครับพี่น้องอยู่ทางชิมาลุซีนคือทางภาคเหนือของประเทศจีนtu pendapat Abu Hasan Abul A'la Al-Maududi เชคมาดูดีนะครับบอกว่าอยู่ทางตอนเหนือของประเทศจีนประเทศจีนนะครับพี่น้องเราอยู่ทางตอนเหนือออกไปอันนั้นเป็นทัศนะหนึ่ง pendapat tapi bukan sahabat บอกว่านี่อยู่บริเวณนี้นี่คือทัศนะของซอฮาบะห์คืออิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่เด้tapi kata cerak tu tak ada dia tahu melainkan Allah illallah นะครับนอกจากอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala พอkita tahu dah tempat dia พอถึงนะครับพี่น้องนี่ kata sini lah saya kena pergi cepat juga ni พออยู่บริเวณนี้พอถึง siapa Ya'juj Ma'juj learning ปัจจุบันพี่น้องนะครับกำลังขุดดินทุกวันขุดกำแพง kali pagar saat ni minta gambar pagar sekali lagi นะครับพี่น้องไปสิitu ขอรูปเหมือนเขื่อนเมื่อกี้อีกทีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ sini Ya'juj Ma'juj gali hari-hari พวกนี้จะขุดทุกวันพี่น้องเพื่อจะออกมาเพราะที่เขาอยู่นะครับเวลาขุดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเวลาขุดพวกนี้บ่อย่าgali itu บ่อย่าบุกเปิดรูเห็นแสงอาทิตย์พี่น้องพวกนี้จะบอกว่าหาบุตีลูฟอกิตนาติกาเลซออุลเราค่อยมาขุดพรุ่งนี้ต่อวันนี้กลับไปพักได้พรุ่งนี้ค่อยมาขุดอินชาอัลลอฮ์มันพูดคำว่าอินชาอัลลอฮ์ด้วยอย่าก็ใจอินชาอัลลอฮ์Ya'juj Ma'jujก็อยากจะesok kita gali semula insyaallah บ่อย่า gali วันละสิกี้ขุดได้นิดเดียวพี่น้องเห็นแสงอาทิตย์เยอะก็หยุดแล้วก็ไปนอน esok mari nak gali semula tapi Allah katuk dah พอพรุ่งนี้จะมาขุดพี่น้องอัลเลาะห์ปิดให้เหมือนเดิมต้องเริ่มขุดใหม่อุลามะจึงมีทัศนะออกไปว่ายะญูจมาญูจแกจะอินชาอัลลอฮ์ตัวพูดคำว่าอินชาอัลลอฮ์หนึ่งในนั้นในกลุ่มยะญูจมาญูจมีพวกที่รู้จักอัลลอฮ์อยู่adaพวกคณะตัวเฮmana ya kena tu sahabat boleh sebut insyaallah สองไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์หรอกแต่
tapi kecek nak berkah. Ya'juj Ma'juj nak berkah dengan Tuhan juga. Bo insya-Allah ฉะนั้นYa'juj Ma'juj จะขุดทุกวันพี่น้องกาลีhari-hariนี่ทุกวันพอเห็นแสงอาทิตย์นิดนึงก็ไปนอนพอพรุ่งนี้เช้าจะมาขุดอัลลอฮ์ปิดเหมือนเดิมซาปาอาริกิบอซาปามาซอตุเฮนอกวิซาปากิยามะพออัลลอฮ์ให้ถึงวันกิยามะพี่น้องที่รักทั้งหลายอัลลอฮ์จะให้พวกนี้ขุดเหมือนเดิมแต่เวลาพวกนี้เข้าไปนอนพอพยามาสติโดตุเฮตะวิกาตุดอปากานี่กำแพงอัลลอฮ์จะไม่ปิดแล้วพี่น้องจะเป็นรูแบบนี้พอพรุ่งนี้เช้าพวกนี้ตื่นพวกนี้ก็ขุดจนกระทั่งกำแพงถล่มตุเบะปนุฮาลุดนี่แหละครับบอสาปาตุเบะตุเมื่อไรมาซอยานาตุเบะเวลาที่ยายุดมายุดจะออกหลังจากดัจญาณตายแล้วlepas pada dajjal mampu dah Nabi Isa bunuh dajjal dahพวกอิสลามเปื้อนกับยะฮูดด้วยสู้กับยะฮูดแล้วฆ่าดัจญาลแล้วหลังจากนั้นแหละครับกำแพงจะถล่มแล้วป้าpada dajjal mampu dah พวกยะฮูดีmampu habis dah lawan dengan Islam sudah berlaku dah oh ni siapa masuk Ya'juj Ma'juj tubik lagi พอออกมาพี่น้องya kata ลักษณะการออกมาของYa'juj Ma'juj tubik mari tak ada biar nak boleh sekat penuhออกมาเยอะมากๆพี่น้องเยอะจำนวนจนไม่มีใครสามารถสกัดยายุดมายุดได้ตาดอกเบี้ยนักลาเวงไงอยู่ยายุดออกมานะพี่น้องจะสร้างความเสียหายในแผ่นดินนวะวีมุฟซิดูฟินั้นอุลามะบอกว่าโดยเฉพาะเจาะจงเลยบะซินาพวกนี้จะมุ่งไปที่ชามด้วยชามซีเรียแล้วหนึ่งดูนะครับตอนนี้ยะฮูดีหรือศัตรูอิสลามตอนนี้กำลังต่อสู้บริเวณนั้นทั้งนั้นชามซีเรียapa ni kok Iran sini tempat masalah berlaku ni Ya'juj Ma'jujออกมาpenuh dia ออกมาจนไม่มีใครจะยับยั้งได้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สั่งใช้ให้มุสลิมสู้tak ada suruh perang dengan Ya'juj tak ada suruh kita perang dengan Ma'juj tapi kata phone ni banyakจำนวนเยอะมากๆไม่มีใครจะสกัดออกมาแล้วพวกนี้ยะยุดมายุดนบีให้ลักษณะพี่น้องซิกอรุลไอมาตอยฮัลโลมาตอริปิลักษณะยะยุดมายุดตาจะเล็กซุปเปอร์จิโนแล้วหน้าของเขาจะเป็นเหมือนโลเบสนาปอโลดะซุปเปอร์จามเมดูลูโฮเกเปเกจะพูดง่ายๆหน้าคล้ายๆพวกมองโกเลียnak semeh betul mata halus lepas tuหน้าแบนๆพี่น้องหน้าเนื้อเยอะๆหน้าแบนๆมุขสปองอัลโลbulat-bulat supaya sampai songkram dok pereh dia mau pergi betul takut orang nak teng kita ke pedai je katuk dengan kuning supaya payung ni lah ni supaya payung ni dah ni muka dia biasa ni หน้าเนื้อเยอะแล้วก็แบนๆlepas tu ตาเล็ก mata halus นิ่ง fa Ya'juj Ma'juj tubik tak ada biar sekat boleh พอออกมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุวรรณนบีอิสาอะลัยฮิสสลามให้นบีอิสาอะลัยฮิสสลามพามุสลิมทั้งหมดที่อยู่กับท่านขึ้นไปบนภูเขาตุรมีโต๊ะกามาสวยเด้ยาบันตุรที่เป็นเมืองนะครับอันนี้ของจริงนะพี่น้องอันนี้กามาสุงนี่เพราะไม่มีคำสั่งให้จิฮาดกับยาจูมาจูตาดอสวปเกอุนนูฟอยตุเบจะดูว่ายาจูมาจูเยอะขนาดไหนนะพี่น้องแมวนิ่งดูtak apa mesti ada agama patah tu Bahru Tabari ไม่ต้องสอนอะไรนี่สตาร์อะไรapa จะบอกให้ดูว่าจำนวนพวกเยอะๆแบบขนาดไหนนะครับที่มีน้ำทะเลด้วยพี่วันนี้อินชาอัลลอฮ์no kata banyak sama noนี่เขาสูงนะนี่คือทะเลนะนี่ปัดลาวนี่ไอลาวนี่โอเคpanggil bahari apa ni Bahira Tabariyah นี่คือทะเลนะครับน้ำไอลาวอาจจะนี่Ya'juj Ma'juj ไปยะตุเบะlagiยะตุเบะjadiชุดjugaชุดแรกจะผ่านมาที่ทะเลแห่งนี้นี่ฮอนิ่งนะนี่บ่มากี่sahabat sini foya nak makan air dalam ni siapa habis banyak จะกินน้ำในบาริยะตะบาริยะนี่พี่น้องจนหมดเลยจนกระทั่งYa'juj Ma'jujพวกเซต2ชุดดูว่า lalu bagi sini dia kata sini besok ada air ni ตรงนี้เคยมีน้ำนี่แห้งแล้วเพราะชุดแรกมันกินหมดtak habis lagi tu banyak dah ni patah masuk kri kita habis
นี่อย่ามาแก้นี่อับนี่หมดเลยพี่น้องกินยาจุมาจุดจะดูกูว่าสมานโนบานโยเยอะขนาดไหนวัลลอฮุอาลัมกินน้ำทะเลหมดพี่อับบีชุดดูว่ามาgitu Allah tak ada pun ni ngomong ni tak ada air dan ni kering เพราะอย่ามาแก้ฉะนั้นไม่มีใครจะสู้กับยาจุมาจุดพวกนี้ตะกบดมากนะพี่น้องพวกมุสลิมโอเคอิสลามซุโมซาเมยาจุมาจุดตุเบอากีจะหนีเข้าบ้านเรือนของตัวเองเข้าป้อมปราการซาเมดูลุยอีกหน่อยเขาจะทำป้อมปราการสูงๆพี่น้องแล้วก็จะขึ้นไปหลบข้างบนนายินุสุยาจุมาจุดใครที่อยู่กับนบีอีสาอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์สุวรรณนบีอีสาเมฟออิสลามตุนายตาบุเกตุขอภูเขาตุเมื่อกี้นะครับพี่น้องที่เป็นรูปเมืองตัวพี่น้องนี่ada duaนะพี่เด้อันนี้คือจับันตูรนี่เราดูจากข้างบนนะครับนี่อัตตานี่คือภูเขาตูรที่อยู่ที่ปาเลสไตน์นบีอิสาdenganพวกdia hari itu Allah sang cahaya Nabi Isa pha orang Islam naik mari duk atas bukit ni belakang duk atas bukit niนะครับนี่คือภาพนี่มีภาพไหมครับมีอีกภาพไหมอันนี้คือภาพมุมสูงนะครับพี่น้องจับันตูรนะครับพี่น้องสูงจากน้ำทะเลตาหนึ่งสถานที่tepat Nabi Isa alaihissalam nama orang Islam naik mari duk tanah bukan semua ni hodok dengan diaที่อยู่กับนบีอีสาจะพาขึ้นมาบนนี้ครับพี่น้องมาอยู่บนนี้แล้วก็ยาจุมาจุดมันก็จะสร้างความเสียหายบนแผ่นดินโดยเฉพาะเรื่องซินาพวกนี้ยาจุมาจุดพอออกมาพี่น้องพวกชาวบ้านประชาชนลากีฮับบี้สุดยาจุมาจุดพอเยอะงามเมื่อยังไม่มันหน่อยเอาธนูนะพี่น้องยิงขึ้นบนฟ้าแบบนี้ป้านาgitu patu tu buat jatuh tu ada bekas darah di mana dia Allah ทดสอบยิงขึ้นไปพี่น้องเป็นธนูเปล่าอันนั้นมันtuพอตกลงมามีเลือดติดยาจุดมาจุดบอกว่าโอ้พวกkitaไม่ใช่ชนะเฉพาะคนในบนดินแล้วพวกตารางนี้ปะ Allah kita berlakon พวกข้างบนก็แพ้เราหมดแล้วมากี่ทางเด้อ dengan takabur พวกเดียวฉะนั้นเลยสร้างความเสียหายบนแผ่นดินจนกระทั่งไม่มีใครจะสกัดจะได้แต่เดียวเพียงสกัดboleh tapi Allah nak make kelek style ดูนะครับพี่น้องtengok kuasa Allah Subhanahu wa taala พอออกมาสร้างความเสียหายบนแผ่นดินไม่มีใครจะยับยั้งยาจุดมาจุดได้อาเคสุอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala ฮัตตาอัลลอฮ์ฆ่ายาจุดมาจุดด้วยวิธีของอัลลอฮ์ง่ายมากๆมุดะกองทัพที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พี่น้องไม่มีมนุษย์คนไหนสกัดได้ตาเดิมเพียงสกัดบุเลยอัลลอฮฺตายบูละตัวนอนกิโดตะตะกอบไว้อยู่บนคอพี่น้องมาปัวไปแล้วตายหมดเลยอายุมายุดเนื่องจากอิบูละส่งนอนตัวเล็กๆมาที่คอพวกอายุมายุดหมดเลยกี่พันล้านคนกี่10 ล้านบาปjuta habis licin mampus sekaligus ดูพี่น้อง tengok tu mung nak kuasa tahu mana kalau ku nak style debes tahu mana kalau ku nak style Ya'jud Ma'jud kuasa style dia ku nak kalau kira dia Allah nak style แป๊บเดียวนอนมาอยู่ที่คอพี่น้องmati ตายหมดเลยยาจุดมายุดอุลามะนะครับพี่น้องในหะดีษอะไรก็แต่บอกกับเราพอจะตายนะครับในหนังสือบอกบนแผ่นดินและดุนยานี้ไม่มีที่แม้แต่คืบเดียวที่มนุษย์จะเดินได้ปนุพยมันเนี่ยปานโยก็ต้องปานโยดูเต็มหมดเลยไม่มีที่จะให้เราเดินเลยแม้แต่คืบเดียวปนุมันเนี่ยเว้ยแต่ก่อนที่จะดูว่ามันตายคนที่อยู่บนหอคอยพี่น้องคือพวกนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนาปอยก็บอกฮับบี้เราเห็นล้มหมดแล้วบางคนบอกอย่าระวังอย่าแกล้งมาที่มาแกล้งแต่อะไรเงี้ยแต่พี่มีอยู่คนหนึ่งพี่น้องบอกไม่เป็นไรย่อนเชือกลงไปอัลลอฮฺตาลีอากุนัตัวกิเตงลงมาจากหอคอยพี่น้องลงมาดูยาจุดมาจุดปนุอามีบนพื้นดุนยานี่เต็มไปด้วยศพยาจุดมาจุดไม่แต่งมาตีซุงตายจริงๆหมดแล้วเนื่องจากนอนดูอัลลอฮ์เอาพี่น้องนอนเองแต่ก็มาตีพอตายหมดนวะแบบนมันเนี่ยปนุกูโบตัดตลุjugaกูโบ
ไม่มีที่ไม่รู้จะทำยังไงแต่ได้พี่น้องเลยว่าสุดท้ายอัลลอฮฺตาบูวงมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งนกมาพี่น้องที่รักทั้งหลายมาเอาศพยาจุมาจุดไปทิ้งที่อัลลอฮฺประสงค์ไม่ว่ากี่cuba gambar kau yang memang banyak dah buah. Ambil lagi. พออัลลอฮ์เก็บศพหมดพี่น้องให้นกเอาศพยาจุมายุดไปหมดแล้ว mati habisแล้วนี่ไปหมดแล้ว Nabi ว่าอย่า lepas padaยาจุมายุด orang nak pergi buat haji lagi คนจะยังไปทำฮัจญ์อยู่หลังจากยาจุมายุดตายแล้ว dalam hadis buat haji lagi tapi bomek pergi habis dah Allah Ta'ala wi hujan turun ให้ฝนตกnak basuh angin bekas cemar apa semua Allah จะล้างหมดจนกระทั่งโลกเรานี่พี่น้องสะอาด bersih bombing cuci rumah cuci super dengan cuming สะอาดเหมือนกระจกเลยพี่น้องและหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาnak hantar angin mari ส่งลมนั่นเวลาโดนคนมุมินพี่น้องบ่คันนอกอิสลามเขาก็จะจบชีวิต mati sore 2 3จะตายทีละคนตายหมดคนที่เป็นมุมินจะตายหมดที่โดนลมนั้นขณะangin itu mati habis patu tinggal orang jahat จะเหลือแต่คนชั่วเมื่อเหลือคนชั่ว itulah sampai kiamatท่านนั่นคือถึงกิยามัตเกิดทันทีฉะนั้นตรงกับหะดีษbetul dengan hadisกิยามัตจะยังไม่เกิดถ้ามีคนกล่าวคำว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์ kalau ada orang sebut nama Allahกิยามัตtak siapa นิ่งlepas Yajuj Majuj mati habis noh mukmin ตายหมดเหลือแต่คนที่เนรคุณอัลลอฮ์ไม่เอ่ยชื่ออัลลอฮ์tu hewi berlaku selalu kiamat sampai orang hot dengan hari kiamat tu orang jahat คนที่ทันเหตุการณ์กิยามัตคนชั่วนะมุมินตายก่อน mati dulu sampai tu hari ini jauh kisah Yajuj Majuj Masya Allah faham berlaku kita nak tumung tak dia tapi Yajuj Majuj นะครับพี่น้องเรารู้แล้วว่าวันนี้จะเป็นมนุษย์สรุปแล้วและก็ต้องตายต้องจบชีวิตด้วยสภาพที่ต่ำที่ง่ายดายมากๆ oh mudah sekali minggu depan Zulkarnain hero hok camcat Yajuj Majuj kisah dia kalau dengar komplek lagi Zulkarnain jadi nabi kan เป็นนบีหรือเปล่าจำได้เพราะsayaเคยบอกไปแล้วในเรื่องอีมานต่อบรรดารอซูลพอkita ngaji rukuk iman yang kedua yang ketiga lah insyaallah minggu depan kita nak dengar kisah Zulkarnain jangan pelak tu Zulkarnain sudah nak pergi kisah ke apa pula insyaallah ada demo show bagi sana kisah Nabi Sulaiman alaihissalam ada jugaมีด้วยนะครับ Bismillah เรื่องของนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามจริงไหมเป็นยังไงเรารู้แล้วว่าจริงอยู่แล้วแต่บางเรื่องที่เราไม่รู้เกี่ยวกับนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามบางคนก็ตัวแปลว่าจริงโอเคแปลว่าจริงnak buat supaya Nabi Sulaiman minggu tu kita dengar kata beano จะเลี้ยงจินแบบไหนแล้วทำไมนบีสุไลมานมีได้ในการดูแลนะครับปกครองจินปากีตอนada tak leh kau kan kita dengar insyaallah lepas pada Zulkarnain lah siri selalu ni takat CD boleh jual dah itu tak ada view dah jual dah insyaallah dah pakai tabarruk free berlaku นะครับเราจะอาทิตย์หน้านะครับเราจะมาต่อในเรื่องของZulkarnainอินชาอัลลอฮ์นี่ก็คือจบเรื่องของยะญูจมาญูจโดยสรุปอย่างให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆนะครับอินชาอัลลอฮ์วัลลอฮุอะลัมNing masuk soal Pukul 9 lebih dah ni Dah habis kedok soalan ni Ngatuk lagi ni Ni saya jawab boleh-boleh dah siapa Bawa orang kecek ngatuk nak betul lah อันนี้คำถามแรกนะครับพี่น้องว่ามุสลิมแต่งกับพุทธไม่รับอิสลามอยู่กันได้ไหมOke Melayu nikah dengan orang Sia. Patut tak masuk Islam dulu. Betul nikah dengan zina tak ada beza mana lah. ไม่ได้นะครับพี่น้องอยู่ไม่ได้นะครับเพราะการเป็นมุสลิมคือเงื่อนไขในการแต่งงานนอกจากพวกอาลีกิตับฮอตุสุกูแต่นั่นเรื่องของคิลัฟอุลามะอีกแต่
แบบมอกิโตไอสักไอเข้มไอปองที่มันไม่ใช่อาลูกิตาพวกแกอาลูกิตานะครับพวกมาแกเวลาสนุกแบบตัวกันมาสุอิสลามdulu ฉะนั้นไม่ได้นะครับอยู่กับคนต่างศาสนิกโดยไม่เข้าศาสนาไม่ได้เด็ดขาดนะครับวัลลอฮุอะลัมตอลิฉลองวันเกิดตัวเองได้ไหมแฮปปี้เบิร์ธเดย์เย็นเอามุดโยกันตัววันโนอะไรนี่ดีใจที่เกิดมาจะได้เจอการลงโทษของอัลลอฮ์ในอาคิเราะห์ใช่ไหมใช่ว่าฉลองวันเกิดเบิร์ธเดย์กับปอชุโมอันนั้นอย่าบุกแกbudaya ataupun หลักของอิสลามkitaฉลองวันเกิดไม่มีนะครับพี่น้องฉะนั้นแบบนี้เอามาจากไหนพวกนัสรอจะว่าฉลองวันเกิดนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม25เมรีคริสต์มาสฉะนั้นใครที่ฉลองคริสต์มาสหรือฉลองปีใหม่kita tak besok rayaนั่นเองนั้นเท่ากับเขาเหมือนกับเห็นดีเห็นงามด้วยว่านบีอีสาตุjadi anak Tuhan lah jangan ท้องก่อนแต่งนิกาซอไหมya zina dulu lepas tu perut besar lepas tu malu orang kalau tak nikah deh เดี๋ยวไปโรงพยาบาลเขาบอกไหนพ่อไปมาเลยayah pergi Malay nak ayah kata ayah tak temu lagi bukan bomo kejut pula bening ulama kata hok pasang sikah sikit pendapat saya ni jazakallah khair bening tak boleh nikah kena pergi beranak lu baru nikah lah benar malu mung kacau buat apa lah benar ถ้ารู้ว่าอย่าทำมันพลาดไปแล้วอุสตาถ้างั้นก็ต้องยอมรับในความเป็นไปของชีวิตHonyanya sekali piyo anak sikit lagi walaupun yang nikah ถึงจะแต่งงานกันแล้วแต่เขายังพูดว่าลูกซีนาอยู่สงสารเด็กแต่เด็กนั้นไม่ผิดนะครับพี่น้องบุตรตาดอซอปเด็กไม่เกี่ยวข้องกับความผิดที่พ่อแม่ทำนะครับเกี่ยวกับซีนาตัววัลลอฮุอาลัมโอ้banyakหนังสือที่อ่านแล้วได้บุญและศึกษาให้มากนำปฏิบัติคือกุรอานใช่ครับปะตุชีวิตอยู่อย่างไรให้มีความสุขเพราะไม่มีสิทธิ์ด้วยจะตายเมื่อไหร่nak duduk by Nabi kita มีความสุขกับsemua tu duduk dalam amal soleh อยู่ในอามัลซอเลห์ตลอดแล้วท่านก็จะสุขนะครับเชื่อว่าพระเจ้าหนึ่งเดียวไม่มีการนับถือหรือศรัทธาสิ่งอื่นนอกจากยะนี่พวกแกตายโยนี่ครับทราบแล้วครับอินชาอัลลอฮ์นะอย่านึกว่าอย่านี่พวกตาอยู่แต่พวกเราอย่าต้องมาเล็บลักก่อนนะครับอีหม่านต่ออัลลอฮ์อะไรต่างๆนะครับซึ่งเราพูดแล้วแต่สำคัญที่สุดอย่าไปยุ่งกับเรื่องไสยศาสตร์เด็ดขาดitu penting sekali นะครับอีหม่านต่ออัลลอฮ์ชัดเจนคือเรื่องเตาฮีดอย่างไงbuku saya bagai hilang atau saya cari bomo lah cari bining tu Geno tak cari bining pakat cari bagai hilang pakat cari bining tak temu bagai tak apa email tak hilang kalau cari bomo wiyak cari temu bagai email kita hilang นะครับฉะนั้นต้องระวังเจอของแต่อีหม่านหายแต่ถ้าของหายอีหม่านยังอยู่มันน่าจะชื่นชมกว่าในอินชาอัลลอฮ์เด้มีคนคนหนึ่งชอบอิจฉาผู้อื่นไปดึกเกี่ยวแกไปทำอะไรก็อิจฉาไปหมดปะตุวายะบุลอดดอนึงอย่าบอกนะยังไม่ได้จะถามอะไรปานนะนึงนวายะต้องปางาดึกกี่ละตาเลยยะคุลุลฮัสนัตกะมาตะคุลุลฮัตบุนนารอัลกอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกะมายะคุลุฮัตบุอันนารนะครับอัลกอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิจฉาตุดึกกี่โอเคhok kita deki ke orang tu dia makan pala kita supaya api makan kayu api kama takulun narul hatab นะครับเหมือนกับไฟที่กินฟืนฉะนั้นบายอมนะเรื่องอิจฉานะมีผู้หญิงหนึ่งคนสามีตายตัวลากียมาตีแล้วเขาไปมีสามีใหม่ในโลกหน้าจะได้พบอีกไหมกับสามีคนเก่านอจุปปลากีกันtu habis dah kahwin habis dah boleh maaf deh besok mati boleh beheng dok ke beheng tak usah cari besok dah besok nak boleh pergi tak nyanyi dia tak sama saya boleh hangok lagi besok tu kalau orang jugu bidan dari lagi insyaallah nah jago hok baru ni molek lah
เวลาเราจะนอนต้องอาบน้ำละหมาดเหมือนตอนที่เราละหมาดหรือเปล่าใช่ครับเหมือนตอนที่เราละหมาดเลยซุปเปอร์ไม่เอชมาเยซุปเปอร์กับกิตอนออกมาเยอาบน้ำละหมาดเหมือนกับเราจะละหมาดเลยนะครับapa ni อ่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับเกี่ยวกับงบประมาณกับปอตุเป็นคนใหญ่ครับผม เกี่ยวกับกินเกี่ยวกับงบเกี่ยวกับเงินอะไร gini saya wayak mudah-mudah เงินหรืองบอะไรก็แล้วแต่ kalau bukan hak kita ถ้าไม่ใช่สิทธิ์ของเราitu haram makan สักกุเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสุอานอาคิเราะห์อิสบาทอัลลอฮ์ก็ถามฉะนั้นต้องระวังให้มากนะครับโดยเฉพาะคนที่รักษากองทุนหรือว่าเงินซะกาตเงินส่วนรวมต้องระวังให้มากจะเข้าไปในเนื้อmasuk gapo ni dari si kita kena bayar kena jaga molekนะwallahu alam สามีเวลานอนชอบดูละครหนังจีนสุกแต่งมวยภรรยาบอกว่าเวลาสามีชอบดูโทรทัศน์และสามีก็ด่าภรรยาapa ni ภรรยาห้ามทำไมชอบดูโทรทัศน์บอกว่ามันมัสยิดสามีบอกทำไมล่ะก็กูดูอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็น jawab dia aku dah tengok ni abai kata tak ada pian apa kata aku dah nampak mungkin buat tengok ni deh ni nafsu belaka ภรรยาชอบไปฟังบรรยายกลับบ้านมาบอกสามีเอาหน้าละหมาดเอาน้ำละหมาดแบบสุนนะสามีบอกถ้าไม่อ่านน้ำละหมาดแบบอื่นไม่ซ้อเหรออ๋อแปลkak suami kak ni kena heret mari dengar sekali insyaallah bukan heret kena padah อย่างนี้แบบนี้นะครับพี่น้องภรรยาที่ทำการด่าว่าสามีอยู่มัสยิดทำยังไงก็ไม่กลับเตือนแล้วเบ tapi semaya ni tengok mui tapi semaya hengok sikit ดูมวยแต่ละหมาดยังพอทำเนาบอกแล้วมันไม่เลิกมันจะดูของมันแต่งงก็กาเซ่แล้วก็เชิญลงสุกก็แต่งงดูมวยทำยังไงไม่เลิกอดทนไม่เป็นไร kalau kita juru insyaallah boleh มีความหวังว่า kalau มึงteruk sama nó aku nak syafaat mung pula kiamat esok insyaallah Asiyah duk dengan Firaun tu beano tu kufurนะtu Firaun tu เป็นกาเฟรเลยนะครับแต่อาซียะก็อยู่สุดท้ายตายวันนี้เราอยู่ถ้ามันเรื่องเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้เรื่องกูฟรบุกสปางมุรตะขอแค่ด่าว่าไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆนะครับนasihatไปเรื่อยๆอย่าtak percaya gini esok ya percaya suami tapi wipana lah Tino จะเตือนอะไรใช้ฮิกมะใช้วิธีการนะครับค่อยๆพูดกับเขาแล้วก็เขาบอกอาบน้ำละหมาดแบบอื่นไม่ซ้อเหรอซ้อแบ gini enggak saya no trik teknik so tapi malah kecek tu baik-baikan mari lang mai deh บอกไม่ไอ้มาเย่แบบนั้นปะซ้อเอาไม่ต้องตามแบบสุนนะก็ได้สุภาสุนนะนบีapa ni syedib mashun apa sapu di pala kita sekaligus เช็ดครั้งเดียวเนี่ยนะพี่น้องแล้วก็ตวงdi telinga pas sekaligus pas kuat be ni tak sah kena sah juga be be misalnya kalau ada tino 2 orang tu be tu hok sore tu 55 55 ขวบ sore lagi 18 tahun be nak nikah mana hok 18 hage nak nikah 40 tak sah kena nikah sah pagi nak ni ya ada Hasub tu, dia nama emaya beni tak sah. Sah, tapi kan nama ni, ya ada juga. InsyaAllah semua ทุกคนมันอยากได้ของดีแต่นั้นพี่น้องอยากได้ของที่สุดยอดที่เป็นapa ni number 1 เบอร์ 1ฉะนั้นขอด่าว่าค่อยๆฮิกมะอย่าไงกัดดูนะช่วยอธิบายความเป็นมาของเมาลิดและเข้ามาในสมัยไหนมาชาอัลลอฮ์ betul enggak boleh ni tapi kita tak kata biar dengar kita kecek sejarah เราพูดในประวัติศาสตร์ยังมากี่มันอัสซาตุมากี่ดีราชวงศ์ฟาติมียะห์ฮุฟชีอะห์ดูลูแรกๆเลยพี่น้องเขาจัดโมลุฟาติมฟชีอะห์ดวะดิมัสเซตุเนื่องจากต้องการมวลชนดูลูแรกๆเลยยะนะโอเคยะนะวิปโปโอเคจึงจัดโมลุปะตุกลุ่มชีอะห์ bukan ada โมลุนบีsaja โมลุฟาติมาada โมลุฮัสซันada โมลุฮุเซนada โมลุโอเคtu penuhฉะนั้นแรกๆจะมาdi zaman itu lah di Syiah Fatimiyah พวกนั้นเริ่มเข้ามาปะตุมาสุอุมมะห์kita bila tu wallahu a'lam
Ini saya tak kata piyo nak buat molok. Saya yakin so ya. Hok demo buat ini dia pekasih Nabi nak cari sedekความรักdia. Tapi nak sedekความรักNabi. Hok Nabi royak, hok Nabi buat, hok tu hok afdal sekali. Manit taba'a sunnati faqad ahabbani. ใช้ไม้มิสวากเนี่ยพี่น้อง pakai kayu sugis potong ya. Kayu sugis potong ya. Mai miswak 20 baht mereka. Tak ada biasa beli. Kirim duit saya pergi beli weh. Tak kena meleh lemu, tak kena semeleh ayat. Au miswak tufan เพราะอยากเหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม Pala belana dah. Mudah-mudah ya. Mudah, Islam mudah, tapi kau kecek tak sabah haki bagi. Jangan baloh. Kalau Islam kau baloh, pecah belah yang ada dalam masyarakat itu, itulah cangwak Yahudi nak awak kat kita selalu dia wallahu a'lam. Sikit ke ni. Ngatuk dah gini. เด็กครบกำหนด9เดือนแต่ตายในท้องอาบน้ำศพละหมาดต้องทำกับวันนี้mana dia budak kalau dia ada anggota awakครบเรียบร้อย kalau mati pito pakai awak supaya orang sorang lah ครบ ฉะนั้นเด็ก budak sebelum dia malaikat nak buh roh tu ก่อน120วันตอนยังเป็นก้อนเลือดการทำแท้งตอนนี้ก็ยังมีอุลามะkhilaf tapi หลังจากเป่า roh แล้ว ada roh siap lepas pada 120 hari kira jadi orang dah tak boleh nak buat นะครับห้ามแล้วเพราะถือว่าเป็นมนุษย์เรียบร้อยเต็มตัวแล้วนะครับพี่น้องอัลลอฮ์บานเนี่ยนี่มาชาอัลลอฮ์พี่ตะจาวะตะเลยนี่ตั้งใจมากๆเลยเขียนนะพี่น้องคนนี้นะครับช่วยอธิบายคำว่าวะฮาบีให้หน่อยเพราะได้ยินคนด่าว่าไอ้พวกวะฮาบีหนูงงมากอุสตาปงงจุกก็เยอะแล้วกูนิ่งเลยแกเจ้าวะฮาบีkena tok satu tajuk ni siapa Wahabi? Kena tok satu tajuk sekali. Wijelah, kata apa nama, ibu pun. Orang pun. Saya biasa rakyat di Mo'o. Dia kata saya pun Wahabi, saya tata semua. Saya tak say. Geno, nanti dengar. Tok satu tajuk buat timkan. Tapi nak rakyat bani kau-kau. Asal tu, Wahab หรือ Wahabi พี่น้องมาจากเชคคนหนึ่งที่ชื่อมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับนี่มากี่diเชคคนนี้อุลามะนี่ Muhammad bin Abdul Wahab Pio jadi seorang ulama di Saudi Arabia zaman dulu dia tu Ibnu Muhammad bin Abdul Wahab เป็นอุลามะที่ถือมัซฮับทางฟิกในมัซฮับฮัมบาลี Bagi mazhab Hambali tak ada mazhab Wahabi. Dia ni kalau dia hidup dia pening kau no aku tak mazhab bila ni aku ni. Pening juga Syekh Wahab tu. Dia dok เป็นอุลามะทางฟิกที่อยู่ในสังกัดมัซฮับอิหม่ามฮัมบาลีอะห์มัดบินฮัมบัลซึ่งมัซฮับฮัมบาลีที่ซาอุดีส่วนใหญ่ถือมัซฮับฮัมบาลีทางด้านฟิกปฏิบัติไปก็ Dia maya bab mazhab Hambali. Kita bab Imam Syafi'i. Gi Mekah, dengar kata imam baca bismillah. Dok, pakai no tak kata, tu imam Masjid Haram Wahabi. Kena tak kata dia. Terang kata, igak demo. Tak kelik lah. Tak berani. Kena, hatu dah nafsu. Dia tak ada besok aku atau puak Wahabi. Tak dok. Fok becik dia atau netek dia tu. Sahabat kena jelas. Saya bukan istihad hari ni bukan Wahabi. Islam so Muhammad. Ya Syekh Abdul Wahab เป็นอุลามะที่อยู่ในมัซฮับอาลีท่านเป็นครูคนหนึ่งงานยาวโอเค supaya saya ngajar pada demo ni. Bismillah. Tapi masa tuสมัยก่อนซาอุดีตอนที่เกิดอาณาจักรใหม่ๆพวกวะชิริกbanyakพวกทำชิริกมันมีเยอะสมอกูโบตาวาสุนกูโบกิโลกูโบตาวาสุนnak jadi syirikกับกูโบtuเยอะเชคอับดุลวะฮาบเป็นคนที่อาเลมอุลามะและมีความรู้เรื่องเตาฮีดdia kata tak boleh buat mu nak pergi sembah kubur bekning syirik tak boleh buat mazhab mana kata boleh buat มัซฮับไหนว่าทำได้อะพี่น้องไม่มี
Tapi Abdul Wahab ทำข้อสัญญากับราชวงศ์ซาอุดีฉันจะไม่ยุ่งเรื่องการเมืองการปกครองของท่านฉัน nak dakwah agama saja ning ulama Saudi orang sedak-sedak debe Saudi ada dua kabilah ahli Saud dan ahli Syekh tengok kalau ชื่อนำหน้าปะตุahli Saud ningพวกบากอราชningพวกตระกูลกษัตริย์ถ้ามีชื่อแล้วบอกอาลีเชคข้างหลังนี่คือตระกูลสายอุลามะมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับอย่าตาสุโปพอทำตกลงมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮับบอกฉัน aku nak ngajar agama nak wisyirik habis dalam tanah Ren ya rum dakwahบอกjangan buat kubur apa ni pasal dakwah dengan kubur tu syirik dengan kubur kita wasun dengan kubur buat kubur tinggi buat makam Abdul Wahab บอกให้ล้มเลิกห้ามทำแบบนี้ไม่ได้จนกระทั่งพวกขัดผลประโยชน์dia ada ya biasa dah saya ngajar agama ni ada orang tak kenal ya kalau buat lagu konsert tak apa lah kenal apa tak ada nak itu เราทำศาสนาต้องมีคนไม่ชอบอับดุลวะฮับมีคนที่ไม่ชอบจึงทำการต่อต้านอับดุลวะฮับว่านี่เป็นพวกนอกรีดจนได้คำว่าวะฮาบียูปะตุในอุมมะkita mai mana บ้านเรามาจากไหน anak kita pergi ngaji luar negeri itu pergi ngaji Madinah pergi ngaji Mekah ไปเรียนเมสกลับมาไปเรียนตำราของอาระอัสลีบลากกลับมาถึงบอกเลยครับพี่น้องแบบนี้ตาเลยว่าไอ้ยอนี่gi semua aku bo tawassul aku bo syirikแบบนี้มุ่งในพวกวะฮาบีmari salut dah mari salut dahพอมากิปะแกเจ๊dengan top hair ใครที่ไม่เหมือนเราก็ต้องวะฮาบีบลากเสียแบบนั้นปียะฮูดีทอบวองตอนยะฮูดทิ้งระเบิดพี่น้องรัสเซียโยนระเบิดใส่ชามรัสเซียใส่ซีเรียมันถามไหมยะตานโยดมึงวะฮาบีกับมึงมัซฮับปะนี่ดอกยะทอไปใส่อุมุมมันทิ้งหมดไม่รับใครฉะนั้นกาลิมะวะฮาบีมาจากศัตรูอิสลามที่ต้องการยุยงให้มุสลิมแตกแยกกันhari ini kita pe tak sampai kecil lah Wahabi tak Wahabi duk pihak kata Wahabi kata aku duk kata dia nak mung duk hang mai dengar ustaz beli kecil pun tak ada mari rumah saya apa tak apa buat sakar taklah mai ramah takut nak butek kau mari musyakarah apa tika buka air nak duduk dalam bilik air selalu dah sejuk sikit นั่งคุยในห้องแอร์ก็ได้พี่น้องเปิดเลยจับเข่าคุยกันพอชัดๆ jelas saya tanya orang tua seorang ผมถามคนแก่ว่า takut hantu ke tak cik ni กลัวผีไหมอย่าบอก takut biasa nampak kamu hantu tak takutเห็นเหรอแล้วหมอกลัวยังไงผีไม่เคยเห็นdia mau kata ada supo kalimah ni Wahabi suai Wahabi oi bekno Wahabi tahu tak dia mau kata Wahabi siap dia mau ลองรู้ชัดๆท่านจะรู้ว่าวะฮาบีไม่มีอะไรเลยเราไม่ใช่วะฮาบีเราเป็นแนวทางตามมุฮัมมัดiyah sallallahu alaihi wasallam situ ya okey hidup nete tu lepas dia lah doa dia pe cuk akhirat nanti maaf dia akhirat esok sujud kita ช่วยเรื่องนี่ช่วยพูดเรื่องบิดอะห์หน่อยหนูถามแต่ละอันนี้เป็นประเด็นร้อนทั้งนั้นนะครับ6% hot issue ปรากฏเพราะตอนนี้กำลังที่ถกเถียงกันมากแบบไหนถึงเรื่องบิดอะห์แต่พี่หนูถามดีมากๆที่ฟังที่เห็นบางคนบอกว่าสมัยนบีไม่กินข้าวแต่เรากินเป็นวัฒนธรรมไทยบิดอะห์ถูกสมัยนบีไม่มีเค้กแล้วกินทำไมสิอย่างสมัยไม่มีรถแล้วขี่ทำไมแต่งgini lah istilah bid'ah ni ya lain tapi sayaจะสรุปง่ายๆวิmudah-mudah faham ngajak kamu baik we orang kampung faham mudah-mudah tak selip dah tak siapa tak faham siapa orang kecek bid'ahง่ายๆพี่น้องอะไรคือ bid'ah apa dia bid'ah bid'ah คือสิ่งที่เราคิดค้นสิ่งหนึ่งปาตุkitaคิดว่าสิ่งนี้แหละเราทำแล้วจะได้บุญkita kira satu amalan hok tak ada asas tapi kita kira tu ning kita nak boleh pahala misalnya makan teh ni dosa dah kata bak mai kin teh ni
tak dosaไม่บาปแต่เมื่อไรที่เรากำหนดแต่จะกินได้ต่อเมื่อขอบของมันเท่ากับปลายเสานี่เท่านั้น bisa mau ke tiap pin tiap ni napa ragaman tiap saja patu kena makan buku 9:30 bomolek tu boleh pahalaได้บุญเหมือนกับละหมาด70รอกาต kalau kira betul tu jadi bid'ah salut bid'ah คือสิ่งที่เราคิดใหม่เรื่องศาสนาคิดว่าทำแล้วได้บุญPK kata buatแบบนี้ boleh pahala patut tak ada asal Nabi hajar kita tu panggil bid'ah jangan bid'ah jangan hukum main-main kata mung bid'ah guna wasbah bid'ah ya kata la haula wala quwwata illa billah saya royak ini wasbah bukan bid'ah besok orang mai royak saya ustaz dah mau wasbah tahap habis geno tahap mai bi kon ni ทิ้งทำไมล่ะพี่น้องขอข้ามาหาดูบิดาก็มาโนจะบิดาหรือไม่อยู่ที่เนียด kalau kita kata ning Nabi buatแบบนี้ pakai wasbah เราจะจับเหมือนท่านนบีแล้วจะได้บุญนิ่งบิดา kalau kita sekadar bila nak boleh banyak anak dah ได้เท่าไหร่แล้ววันนี้นับดูไม่ได้เกี่ยวกับบิดา makanกับนasi กินข้าวนิ่งเรื่องสังคมดุนยา ikut nak akal apa ikut demoจะกินเค้กกินตุปะมาแกตุปะอีกก็ได้มัวมุลดให้มัวแต่พี่ไม่ได้บอกว่ามาแกเค้กบุเลปาโลสุปมายะ70รากาตhatu beda โดนะฉะนั้นง่ายๆพี่น้องบิดาคือเรื่องศาสนาที่นบีไม่ได้สอนว่านบีตรัสkita buat patut kira kata boleh pahala hatu masuk bidah sahabat bidah dengan khilafiyah jangan gaduh hukum jangan gaduh มันมีเส้นบางๆกั้นนิดเดียวพี่น้องถ้าเราดูไม่ผ่านนะครับพี่น้องจบเลยนะครับฉะนั้น ada lagi Pir gimana Pir oh tanya online ni insyaallah oh malam ni 9:30 lebih เสื้อสีแดงไม่อนุญาตมุสลิมใส่ใช่หรือไม่ท่านนบีห้ามใส่อธิบายเสื้อสีแดงไงคือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเองนะครับเสื้อคลุมท่านที่มีสีแดงบาดดอกtapi hok itu lari hok jatuh ผู้ชายที่ท่านนบีห้ามคือเสื้อสีเหลือง cak kuning tapi cak kuning lari tak lari wetino ไม่ได้ห้ามสำหรับผู้หญิงเพราะมีหะดีษครับอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ besok pakai baju ia diom dengan za'faran ni jafaran ia tu baik jadi cak kuning ออกเป็นสีเหลืองอิบนุอุมัรใส่มานะครับพี่น้องปากกามากี่อยู่ปองกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมNabi ถามอิบนุอุมัร kata mak musuh pakar kan Umar Nabi bukan kecek uduh ni ไม่ใช่คำหยาบแม่ท่านสั่งท่านเลยอิบนุอุมัรที่พูดแบบนี้นบีkecekแบบนี้อุลามะตัตบิกอิสติฮัดตัตบิกได้จากหะดีษนี้บอกว่าที่นบีบอกแม่สั่งแบบนี้เหรอแสดงว่าสีเหลืองผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายไม่ใส่ตาเลบากาจากkuning jatuhนบีว่าya betulฉะนั้นสีเหลืองหอนิ่งจัดแต่ก่อนห้ามสีแดง saya tak temu lagi kata Nabi lagi tak pakai baju cak merah deh wallahu a'lam ถามว่าเราเห็นเพื่อนญาติพี่น้องกระทำไม่เหมาะสมแต่งกายไม่เหมาะสมอยากจะเข้าไปตักเตือนแต่กลัวจะไม่ดีพอที่จะไปเตือนผู้อื่นเพราะเราเป็นแค่มุอัลลัฟทำยังไงดีนั่นแหละครับชัยฏอนหลอกท่านแล้วnak dakwah orang kita tak ada sempurna lagi piyo sempurna nanti sempurna tak kena ajar saya kalau nanti saya sempurna tak kena ngajar dah ไม่ต้องรอพร้อมที่จะด่าว่าคนเพราะสิทธิ kita ada dua wa sendiri patut dakwah orang จะบอกคนพี่น้องไม่ต้องรอเราดีพร้อมหมดเราทำในฐานะหน้าที่จะด่าว่าคนบอกไปเลยยิ่งเราเป็นมุอัลลัฟยิ่งต้องบอก we are malu sekali Orang muslimah asal tak pakai kubung. Muslimah dem-dem ไม่ใส่ผ้าคลุมมุสลิมมุอัลลัฟใส่นิกอบปิดหน้าไปด่าว่าสิครับพี่น้องให้เขารู้สึก berasa halu dah oh dia mu Allah dia pakai kubung เขาใส่ผ้าฮิญาบเรานี่เป็นมุสลิมเดิมฮิญาบก็ไม่ใส่ berasa dah ฉะนั้นการด่าว่าไม่ต้องรอตัวเองพร้อมการด่าว่างานศาสนาเหมือนการล้างจานsupaya basuh pinggan kita tangan cemar ni ustaz nak basuh pingganแบบนั้นtangan cemar lah kena basuh ยิ่งมือสกปรกยิ่งต้องล้างจานเพราะอะไรเมื่อ kita basuh pinggan มือพอเราล้างจานพี่น้องจานสะอาดมือเราก็สะอาดด้วย
Hikmah hok kita dakwah orang ni, dia seton kelek kita sendiri. Malah maya tahajud, kecek tahajud we banyak. Kecek we banyakพูดกับคนเยอะๆเรื่องตะฮัจญุดจะได้ซึมเข้าไปในตัว Malah baca Quran, ขี้เกียจอ่านกุรอานคุยเรื่องกุรอานเยอะๆกับคนด่าว่าเยอะๆเพื่อเราจะขยันกุรอานละหมาดไม่คุชัวคุยเรื่องละหมาดคุชัวกับคนเยอะๆเพื่อเราจะได้คุชัวนั่นนะครับพี่น้องต้องด่าว่าไม่ต้องรอพร้อมถ้ารอพร้อมโลกนี้ไม่มีใครด่าว่าได้สักคนนอกจากนบีเท่านั้นอินชาอัลลอฮ์เด้อwallahu a'lam oh jatuh soalnya banyak semua nyanyo kita nak jawab minggu depan ni minggu depan insyaallah deh takut ujian apa ni banyak-banyak yang takut nak klik jawab pula kita ada dalam 4 5 kadang dekat dengan 10 soalan lagi kita minggu depan insyaallah deh nanti minggu depan kita jawab soalan ni นะครับอาทิตย์หน้าเราจะมาตอบสวาลนี้ส่วนหัวตามlagi itu kalau saya tak ada jawab kita top lagi minggu lepas pada ni kok lagi insyaallah deh lepas tu malam ni jangan lupa sebelum nak tidur maya niat maya tahajud belaka bangun doa we start beli darman insyaallah deh doa we saya tu we masuk syurga hati insyaallah deh jazakumullahu khairan nah minggu ni salah ke apa tak kena saya minta maaf belaka deh bila taufik awal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh